แม่น้ำแซนสายน้ำเส้นสำคัญเส้นหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสมีต้นน้ำอยู่ที่ปารีสแล้วไหลคดเคี้ยวเป็นเส้นทาง777กิโลเมตรโดยมีแม่น้ำสาขาไหลมาสมทบอีก45สายจนกระทั่งไปออกสู่ทะเลที่ช่องแคบอังกฤษระหว่างเมืองอูงเฟรอกับเมืองเลออาร์ฟเมื่อแม่น้ำแซนเป็นแม่น้ำสายสำคัญจึงมีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ริมแม่น้ำมากถึง 30% ของจำนวนประชากรชาวฝรั่งเศสและนี่ก็เป็นสาเหตุที่มีเรื่องราวอันสำคัญเกิดขึ้นในริมแม่น้ำสายนี้เป็นจำนวนมากซึ่งจะมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ใดบ้างที่น่าสนใจอับดุลจะมาเล่าให้ฟังครับ 1. การล่มสลายของปราสาทไกยาปราสาทไกยาตั้งอยู่ริมแม่น้ำแซนซึ่งอยู่ในเขตแคว้นนอร์มังดีอยู่ห่างจากกรุงปารีสทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นระยะทาง95กิโลเมตรเป็นปราสาทในยุคกลางสร้างขึ้นในปี 1196 โดยผู้ที่ให้การสนับสนุนในการสร้างปราสาทแห่งนี้ก็คือพระเจ้าริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษหรือที่รู้จักกันในพระนามริชาร์ดใจสิงห์ซึ่งในตอนนั้นพระองค์ดำรงพระสถานะเป็นดยุคแห่งนอร์มังดีอยู่ด้วยในการก่อสร้างปราสาทไกยานั้นใช้งบประมาณในการก่อสร้างที่สูงมากแต่ก็ใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง2ปีก็เสร็จสมบูรณ์ซึ่งถือได้ว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับการสร้างปราสาทอื่นๆในยุคนั้นที่ต้องใช้เวลาสร้างนานถึงประมาณ10ปีนอกจากนั้นปราสาทแห่งนี้ก็ยังมีโครงสร้างที่สลับซับซ้อนและถือได้ว่าเป็นปราสาทที่ทันสมัยมากในยุคนั้นรวมถึงเป็นสัญลักษณ์ทางอำนาจของพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์อีกด้วยต่อมาเมื่อพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์สวรรคตแล้วปราสาทไกยาก็ตกอยู่ในความครอบครองของพระเจ้าฟิลิปที่2แห่งฝรั่งเศสและเปลี่ยนมือไปสู่ผู้ครอบครองใหม่อีกหลายรายจนกระทั่งในปี 1599 พระเจ้าเฮนรีที่4แห่งฝรั่งเศสก็ได้ทรงสั่งให้รื้อปราสาทไกยาเนื่องจากเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญซึ่งหากในอนาคตศัตรูสามารถยึดปราสาทหลังนี้ได้แล้วก็จะกลับกลายเป็นภัยกับฝรั่งเศสได้ในปัจจุบันนี้ปราสาทไกยาจึงมีสภาพเป็นซากปรักหักพังแต่ก็ยังมีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่พอที่จะทำให้คนรุ่นหลังได้เห็นความยิ่งใหญ่ของปราสาทแห่งนี้ในอดีต 2. สายน้ำแห่งการระลึกถึงยอดนักรบชาวฝรั่งเศสหากกล่าวถึงวีรสตรีชาวฝรั่งเศสแล้วชื่อของโจนออฟอาร์คก็คงเป็นหนึ่งในวีรสตรีที่คนทั่วโลกนึกถึงโจนออฟอาร์คถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวของชาวนาที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศฝรั่งเศสต่อมาเมื่อโจนออฟอาร์คเติบโตพอที่จะจับอาวุธต่อสู้กับศัตรูได้แล้วเธอก็เข้าร่วมกับกองทัพฝรั่งเศสเพื่อต่อสู้กับข้าศึกในสงครามต่างๆโดยเฉพาะในสงคราม100 ปีนั้นโจนออฟอาร์คก็ได้เป็นผู้นำทัพหลายครั้งและได้รับชัยชนะในหลายสมรภูมิซึ่งนางก็บอกว่าสาเหตุที่ทำให้นางมีชัยเช่นนั้นก็เพราะว่ามีพระเจ้าเป็นผู้ชี้นำทางนอกจากนั้นโจนออฟอาร์คก็ยังมีส่วนช่วยให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่7ได้ขึ้นครองบัลลังก์อีกด้วยแต่โชคชะตาก็ดูเหมือนว่าจะเล่นตลกกับเธอเมื่อเธอถูกจับกุมตัวโดยฝ่ายเบอร์กันดีก่อนที่จะถูกขายต่อไปให้พวกอังกฤษซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเธอก็ถูกลงโทษด้วยการเผาทั้งเป็นในโทษฐานที่เป็นพวกนอกรีดแม้ว่าโจนออฟอาร์คจะต้องเสียชีวิตไปอย่างน่าเวทนาเช่นนี้แต่ก็มีผู้นำเท่ากระดูกของเธอไปโปรยลงในแม่น้ำแซนสายน้ำที่กลายเป็นสุสานชั่วนิรันดร์ของเธอนอกจากโจนออฟอาร์คแล้วนโปเลียนโบนาปาร์ตเองก็มีความผูกพันอยู่กับแม่น้ำแซนเช่นกันดังที่ปรากฏว่าในช่วงท้ายของชีวิตที่เขาถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะเซนต์เฮเลนานั้นนโปเลียนก็ได้เคยกล่าวเอาไว้กับคนใกล้ชิดว่าถ้าเขาตายไปแล้วก็ขอให้นำศพของเขาไปฝังไว้ที่ริมแม่น้ำแซนแต่เมื่อนโปเลียนเสียชีวิตลงในปี 1821 ศพของเขาก็ได้รับการฌาปนกิจที่เกาะเซนต์เฮเลนานั่นเองจนกระทั่งถึงปี 1840 จึงได้มีการนำเท่ากระดูกของนโปเลียนกลับไปที่ประเทศฝรั่งเศสและบรรจุไว้ในโลงหินที่ออเตลเดแซงวาลิดหรือสถานพำนักทหารผ่านศึกผู้ทุพพลภาพซึ่งดวงวิญญาณของนโปเลียนก็คงจะผิดหวังอย่างมากแม้ว่าจะเป็นการกลับสู่มาตุภูมิอย่างมีเกียรติมากก็ตาม 3. จินตนาการบันเจิดที่แม่น้ำแซนแม่น้ำแซนที่ไหลคดเคี้ยวนั้นคงจะมีความสวยงามสะดุดตาบรรดาศิลปินทั้งหลายโดยเฉพาะศิลปินในอดีตเนื่องจากสภาพของสายน้ำและริมตลิ่งทั้งสองข้างที่ยังคงเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ปราศจากมลภาวะต่างๆดังที่ปรากฏว่าโกรธโมเน่ศิลปินในยุคอิมเพรสชันนิสต์ได้วาดภาพไซแนเอ็ดเรทรูยขึ้นมาเมื่อปี 1879 โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสวยงามของแม่น้ำแซนรวมถึงธรรมชาติริมตลิ่งทั้งสองข้างเช่นเดียวกับที่จอร์จเซอร่าศิลปินแนวอิมเพรสชันนิสต์อีกท่าน
ก็ได้วาดภาพ Better at Asnia ขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดให้เห็นว่ามีผู้ใช้แม่น้ำแซนในหลายๆจุดประสงค์เช่นบางคนก็ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและประกอบกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆแต่บางคนก็ใช้ไปในทางที่เกี่ยวกับการอุตสาหกรรมดังที่ในภาพจะมีรูปของคนเล่นน้ำร่วมอยู่กับภาพของโรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแซนและกำลังปล่อยควันพิษที่เกิดจากการอุตสาหกรรมขึ้นไปบนอากาศด้วยนอกจากจิตรกรชื่อดังจะได้แรงบันดาลใจจากแม่น้ำแซนแล้ววิกเตอร์อูโกนักเขียนชื่อกล้องโลกชาวฝรั่งเศสก็ยังสร้างสรรค์งานเขียนขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงามของแม่น้ำแซนเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นในปี 1813 แม่น้ำสายนี้ก็ได้กลืนกินชีวิตบุตรสาวของเขาที่ชื่อว่าเลโอโปรดีนอูโกไปด้วยดังนั้นแม่น้ำแซนจึงอาจจะเป็นทั้งผู้ให้และผู้ทำลายสำหรับเขา 4. แม่น้ำที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีการสร้างสะพานนอกจากแม่น้ำแซนจะเป็นสายน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวฝรั่งเศสแล้วมันก็ยังเป็นต้นกำเนิดให้วิศวกรพยายามสร้างสะพานที่มั่นคงแข็งแรงขึ้นมาเพื่อความสะดวกในการคมนาคมอีกด้วยดังเช่นการที่ชาวโรมันพยายามตอกเสาไม้ลงไปในแม่น้ำแซนเพื่อข้ามไปยังเกาะกลางแม่น้ำซึ่งในปัจจุบันก็คือเกาะอิลเดอร์ลาซิเตซึ่งเป็นเทคโนโลยีอันสำคัญในการสร้างเมืองลูทีเซียอันเป็นชื่อเดิมของกรุงปารีสในปี 1959 ที่มีการใช้รถยนต์กันอย่างแพร่หลายแล้วก็มีการสร้างสะพานปงเดอตองกาวิลข้ามแม่น้ำแซนขึ้นมาเป็นสะพานแรกต่อมาก็มีการสร้างสะพานปงเดอนอร์มังดีขึ้นในปี 1995 ซึ่งในตอนนั้นเป็นสะพานขึงที่ยาวที่สุดในโลกส่วนสะพานปงกุสตาฟโฟแบร์ที่สร้างขึ้นในปี 2008 ก็เคยเป็นสะพานยกแนวตั้งที่สูงที่สุดในยุโรปในช่วงเวลานั้น 5. การพลิกฟื้นแม่น้ำแซนชาวฝรั่งเศสใช้แม่น้ำแซนในวัตถุประสงค์ต่างๆกันมานานหลายศตวรรษซึ่งนอกจากจะใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วแม่น้ำสายนี้ก็ยังเป็นที่รองรับขยะน้ำทิ้งจากการประกอบกิจกรรมต่างๆรวมถึงสิ่งปฏิกูลจากมนุษย์หรือแม้กระทั่งการที่พ่อค้าในยุคกลางโยนเศษอวัยวะสัตว์ลงไปในแม่น้ำสายน้ำอันสวยใสจึงเต็มไปด้วยเชื้อโรคจนกระทั่งทางภาครัฐสั่งห้ามไม่ให้ลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำแซนนอกจากการใช้พาหนะสัญจรทางน้ำเท่านั้นแม้ว่าในระบบระบายน้ำของกรุงปารีสจะมีการบำบัดก่อนที่จะปล่อยน้ำลงไปสู่แม่น้ำแซนก็ตามแต่ในช่วงที่มีฝนตกหนักมากก็จำต้องปล่อยทั้งน้ำฝนและน้ำเสียดังกล่าวลงไปในแม่น้ำแซนโดยที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในเมืองดังนั้นท่านเทศมนตรีหญิงแอนนี่ฮิดันโกจึงได้แก้ปัญหานี้โดยการสร้างอ่างรองรับน้ำฝนขนาดใหญ่ที่มีชื่อเรียกว่าบาสแซงดาอุสเทอริสซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50เมตรลึก30เมตรเพื่อใช้รองรับน้ำฝนจำนวนมหาศาลรวมถึงน้ำเสียจากสถานที่ต่างๆให้สามารถผ่านระบบบำบัดน้ำเสียได้ก่อนที่จะปล่อยลงไปในแม่น้ำแซนโดยวิธีการบำบัดน้ำเสียดังกล่าวก็ทำให้ในปี 2022 มีน้ำเสียที่ไหลลงไปในแม่น้ำแซนลดลงไปถึง 90% เลยทีเดียว 6. กีฬาโอลิมปิกปี 2024 มหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติหรือโอลิมปิกเกมส์ในปี 2024 ที่จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นนอกจากจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วสิ่งหนึ่งที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อีกบทหนึ่งของแม่น้ำแซนก็คือในพิธีเปิดนั้นขบวนพาเหรดของนักกีฬาชาติต่างๆไม่ได้เดินเข้าไปในสนามกีฬาดังเช่นที่เคยทำกันมาทุกครั้งแต่เป็นการที่นักกีฬาของแต่ละชาติล่องเรือไปตามแม่น้ำแซนที่ตอนนี้ได้รับการบำบัดจนมีคุณภาพดีขึ้นแล้วจนกระทั่งสามารถจัดการแข่งขันไตรกีฬาและว่ายน้ำมาราธอนในแม่น้ำอันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์สายนี้ได้ซึ่งทางการและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำสายนี้ก็คงจะทำการชุบชีวิตให้แม่น้ำแซนต่อไปแม้ว่ากีฬาโอลิมปิกจะปิดฉากไปแล้วก็ตามจากต้นกำเนิดที่เป็นพุน้ำที่มีชื่อว่าลาดุยแม่น้ำแซนก็ไหลผ่านพื้นที่ต่างๆกว่า700กิโลเมตรซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆในอดีตบางเรื่องก็สุขสันต์หากบางเรื่องก็เต็มไปด้วยความหมองหม่นผสมปนเปกันไปจนกระทั่งไปออกสู่ทะเลที่ช่องแคบอังกฤษก็เพื่อที่จะได้พบกับเรื่องราวใหม่ๆอีกครั้ง